สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำภาพสไตล์ออฟอาร์ตกันดีกว่าครับผมภาพออฟอาร์ตสไตล์นี้นะครับผมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากสร้างวงกลมขึ้นมานะครับไปใช้เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ Ellipse Tool นะครับผมขนาดวงกลมนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเราเลยนะครับผมเลือกสักประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วในส่วนของสีด้านในนี้เราจะไม่ใส่นะครับก็เป็นว่างเปล่าไปเลยนะครับผม จากนั้นไปที่สโตรกนี้นะครับผมตรงแคปนี้เลือกไม่เป็น Round Cap นะครับแล้วก็ไปที่ Dash Line นี้ครับผมในช่องแรกนี้ก็จะเป็นไม่ใส่อะไรนะครับเป็น0 point ไปส่วนช่องด้านหลังเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบขนาดเท่าไหร่นะครับผมนี้เลือกอยู่ที่ประมาณ30 point นะครับผมลองปรับเส้นสโตรกให้ใหญ่ขึ้นนะครับนั้นมาที่โปรไฟล์นี้ครับ เลือกโปรไฟล์เป็นอันแรกนะครับไฟล์โปรไฟล์1เราก็จะได้รูปมาเป็นรูปแบบนี้นะครับผมจากนั้นเลือกรูปของเราแล้วไปที่ Object นะครับไปที่ Path ไปที่ Outline Stroke นะครับเพื่อทำการยกเลิกเส้นสโตรกนะครับจากนั้นก็ไปที่ Edit นะครับที่ Copy นะครับที่ Edit อีกครั้งหนึ่งไปที่ Pass in Font นะครับเพื่อจะทำการวางรูปเราภายในรูปเดิมเลยนะครับทำการย่อโดยการเลือกด้านใดด้านหนึ่งแล้วกดปุ่ม Alt Shift ค้างไว้นะครับเราก็จะได้รูปอย่างนี้มานะครับงั้นเลือกทั้งสองรูปนะครับไปที่ Object ไปที่ Blend Make ก็การสลับด้านรูปของเรานะครับเลือกรูปของเราแล้วไปที่คำสั่ง Refresh to นี้นะครับกด Enter การสลับด้านรูปของเรานะครับก็กด Copy ได้เลยครับตอนนี้รูปใหม่ของเราก็จะสลับด้านจากรูปเดิมแล้วนะครับผมการย่อเดิมนะครับผมให้รูปใหม่เนี่ยเล็กกว่ารูปเดิมนะครับอยู่สักประมาณนี้งั้นเลือกทั้งหมดอีกครั้งไปที่ Object ไปที่ Blend ไปที่ Blend Option เลือกเป็น Specify Step เราเพิ่มจนกว่ามันจะเป็นเส้นตรงดูนะครับเท่านี้ภาพ Style of Art เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะครับผมเลือกที่ภาพที่เราต้องการแล้วก็การเปลี่ยนสีได้เลยนะครับเป็นสีแดงดูส่วนด้านในนี้ก็สีแดงเข้มขึ้นมาอีกหน่อยเรียบร้อยครับผมอะไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้หากชอบคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นเราจะมาทำภาพเกี่ยวกับอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ